ดี๋ยวมาดูเนื้อหากันต่อเลยนะครับต่อด้วยอิเล็กโทรแมกเนติกนะครับสเปกตรัมที่ก่อนหน้านั้นเราเรียนมาแล้ว3ตัวเนาะเราจะมาดูตัวที่เหลือกันนะครับอ่ะตัวถัดมาที่เราจะมาดูกันนะครับตัวที่4เกี่ยวกับ visible light ตัวที่5 ultraviolet ตัวที่6 X-ray ตัวที่7 gamma ray นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับไอ้จอ visible light เนี่ยนะครับมันคืออะไรนะครับโดยปกตินะครับเราก็จะเรียกว่าเป็นแสงขาวนะครับแสงขาวคืออะไรคือแสงที่มันมาจากดวงอาทิตย์นั่นแหละนะครับแต่ว่าพอผ่านปริซึมออกมาเนี่ยเราสามารถที่จะจำแนกสีออกมาได้หลายสีนะครับเต็มตัวนี้เรามองได้7 สีเนาะนะครับก็คือแยกตามความยาวคลื่นเลยนะครับว่าความยาวคลื่นในช่วงเท่าไหร่นะครับม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะครับความยาวคลื่นจากมากไปน้อยน้อยไปมากนะครับซึ่งคนเราเนี่ยก็สามารถที่จะแบ่งนะครับแสงขาวหรือว่าแสงที่ตาเรามองเห็นที่เรียกว่าเป็น visible light เนี่ยออกเป็นเฉดสีนะครับอย่างเช่นเรานำไปใช้งานเกี่ยวกับพวกทางด้านเลเซอร์เนาะนะครับที่เป็นเลเซอร์พอยเตอร์เลเซอร์นะครับที่เป็นเกี่ยวกับแสงสีต่างๆนะครับที่เราไปใช้นะก็คือมีทั้งในด้านเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรก็มีนะก็คือไปใช้ในงานเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้การดูแลพวกพืชนะครับคือแบ่งแยกสีออกมาหรือว่าในด้านเกี่ยวกับการบันเทิงนะฮะก็มีการใช้ความยาวของคลื่นแสงแต่ละตัวซึ่งพลังงานอย่างที่บอกนะครับความยาวคลื่นนะครับของแต่ละตัวของแต่ละสีเนี่ยแตกต่างกันเพราะฉะนั้นก็จะมีพลังงานในการกระตุ้นนะครับให้อิเล็กตรอนหลุดนะครับในชั้นของ core level แต่ละ level layer เนี่ยได้แตกต่างกันเช่นเดียวกันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีสีแตกต่างกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปยุกใช้ในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานที่จะไปใช้ในการกระตุ้นในเรื่องเกี่ยวกับงานวิจัยหลายๆอย่างได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับอุลตราไวโอเลตอย่างที่บอกนะครับก็เป็นแสงเหนือม่วงใช่ไหมเหนือถัดจากสีม่วงนะครับขึ้นมาก็จะเรียกว่าเป็นอุลตราไวโอเลตหรือเรียกง่ายๆว่าเป็น UV ซึ่ง UV ของเราเนี่ยมี UV อะไรบ้างล่ะ UVA UVB UVC มี3 ตัวใช่ไหมครับซึ่งรังสี UV เนี่ยนะครับมันจะเข้าไปทำลายชั้นเม็ดสีผิวเนาะพวกชั้น epidermis อะไรพวกนี้ที่เป็นประเภท UVA UVB ก็เช่นเดียวกันนะครับพวก skin surface ส่วนชั้น UVC เนี่ยมันสะท้อนในชั้นจากโอโซนนะครับแต่ถ้าเรามีการทำลายชั้นโอโซนมากๆเนี่ย UVC ก็จะแผ่เข้ามาในโลกเรามากเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีการทาครีมกันแดดป้องกันพวกรังสีพวกนี้มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับส่วนไอ้เจ้า UV เนี่ยก็มีทั้งในด้านเกี่ยวกับพวกอะไรล่ะการเปลี่ยนสีผิวใช่ไหมครับหรือว่ามีการเชื่อมเนี่ยก็มีประเภทของ UV ลงมาด้วยเช่นกันหรือว่าการปลูกต้นไม้ทางด้านการเกษตรนะครับใช้พวกย่านเกี่ยวกับพวกความถี่ของอุลตราไวโอเลตเนี่ยได้หลายประเภทเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาในเรื่องของ X-ray X-ray เนี่ยพลังงานเริ่มจะสูงขึ้นแล้วนะครับเราใช้ในงานอะไรบ้างล่ะอย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับก็คือ X-ray ก็ในการตรวจร่างกายตรวจโครงสร้างอะไรพวกนี้นะครับไม่ใช่แค่ว่าตรวจแต่ร่างกายอย่างเดียวนะครับตรวจเกี่ยวกับพวกวัตถุก็ได้นะครับวัตถุนี้เราดูอะไรล่ะใช้ X-ray X-ray ของวัตถุมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับโครงผลึกนะครับผลึกศาสตร์ก็จะใช้ X-ray ในการศึกษาว่าการจัดเรียงอะตอมจัดเรียงชั้นเลเยอร์ของเขาเป็นยังไงนะครับก็ใช้พวก X-ray นี่แหละในการศึกษานะครับหรือว่าใช้ X-ray ในการกระตุ้นในชั้นนะครับของวัสดุเนี่ยให้เกิดการหลุดออกมาของอิเล็กตรอนในการจับกันเนาะไปช่วยในการสลายพันธะนะครับแล้วเราก็ตรวจวัดพลังงานที่มันปลดปล่อยออกมาเนี่ยเราก็จะทราบว่าในการจัดเรียงตัวของเขาเนี่ยมีธาตุอะไรอยู่ในระดับพลังงานที่ยึดเหนี่ยวของเขาเนี่ยมีค่าพลังงานเท่าไหร่ใช่ครับซึ่งก็ใช้ได้หลากหลายเหมือนกันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์ในด้านการวิจัยนะครับในด้านวิทยาศาสตร์นะครับหรือว่าทางด้านวิศวกรรมนะครับเราก็ใช้เอ็กซเรย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับต่อมาท้ายสุดเลยคือแกมมานะฮะแกมมานี่พลังงานสูงมากนะครับแกมมาซึ่งไอ้เจ้าแกมมาเนี่ยคือสัญลักษณ์ตัวนี้เนาะนะครับส่วนไอ้เจ้าอัลฟากับเบต้าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับแต่ว่ามันถูกจัดเรียงอยู่ในเกี่ยวกับพวกกัมมันตภาพรังสีกัมมันตภาพรังสีที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็มีแค่แกมมาตัวเดียว
นะครับอันนี้อย่าไปสับสนจำผิดกันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับแกมมาในการทางด้านการรักษาเขาอาจจะต้องการพลังงานในการกระตุ้นที่มากกว่าเอ็กซเรย์เขาก็เลยใช้เป็นคลื่นเกี่ยวกับพวกแกมมาในการรักษาโดยการที่จะเป็นพอยต์เนี่ยไปยิงไปทำลายนะครับหรือไปฆ่าเซลล์อะไรพวกนี้เนาะนะครับก็ใช้ได้หลากหลายรวมไปถึงในเรื่องเกี่ยวกับพวกสารก่อเป็นพวกสารกัมมันตรังสีอย่างเงี้ยครับที่ให้เกิดพลังงานที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับหรือว่าเกิดจากอะไรล่ะแกมมาเรย์การระเบิดของระบบในระบบสุริยะนะครับก็มีคลื่นพวกนี้แผ่ออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ